วันนี้ตรวจเช็คเครื่องขยายเสียงลูกค้าแจ้งว่าเสียงบี้แตกพร่าเปิดเครื่องลองเทสวัดไฟดูปกติแต่เสียงยังไม่ออกเต็มเลยจับวัดทรานซิสเตอร์ภาคขยายปรากฏว่าตัวขับกับเอาต์พุต TIP 41 กับ TIP 42 ช็อตครับเลยทำให้เสียงบี้เสียงแตกตลอดเวลารอบนี้จะเปลี่ยนทรานซิสเตอร์คู่ใหม่ใส่ซิลิโคนระบายความร้อนให้ดีแล้วเทสเสียงใหม่อีกทีครับ